ในยุคโบราณที่วิทยาการในด้านต่างๆยังไม่ทันสมัยดังเช่นทุกวันนี้มนุษย์ต้องต่อสู้กับความยากลำบากในการดำเนินชีวิตหลายด้านเช่นในเรื่องของการหาอาหารที่ในบางครั้งก็อาจจะต้องวิ่งไล่สัตว์ไปเป็นระยะทางไกลหลายกิโลเมตรหรือต้องบุกเข้าป่าไปเป็นวันๆเพื่อค้นหาผลไม้หรือพืชที่สามารถรับประทานได้หรือแม้กระทั่งในเรื่องของการเจ็บป่วยนั้นมนุษย์ก็ต้องต่อสู้กับโรคร้ายเหล่านั้นด้วยสมุนไพรพื้นบ้านและภูมิคุ้มกันของตนเองเท่านั้นดังนั้นการที่มีบุคคลหนึ่งในชุมชนสามารถดลบันดาลให้ความยากลำบากและสิ่งร้ายๆเหล่านั้นจบสิ้นลงไปได้จึงได้รับการยกย่องจากคนในชุมชนให้เป็นผู้วิเศษซึ่งในทุกวันนี้ก็ยังมีบุคคลที่ได้รับการยกย่องเช่นนี้อยู่แต่บุคคลเหล่านั้นจะเป็นมนุษย์ที่มีพลังอำนาจพิเศษจริงหรือไม่วันนี้อับดุลไททูบจะพาทุกท่านไปพิสูจน์กันครับในย้อนรอย6คำทำนายของผู้วิเศษแม่นจริงหรือแค่เรื่องบังเอิญ1. แดเนียล ดังกัส ฮูมแดเนียล ดังกัส ฮูมเป็นชาวสกอตแลนด์มีชีวิตอยู่ในช่วงปี 1833 ถึง 1886 โดยที่พ่อกับแม่พาเขามาอยู่ที่สหรัฐอเมริกาตั้งแต่เด็กฮูมมีพลังพิเศษในการเข้าทรงและพูดคุยกับดวงวิญญาณของคนที่ตายไปแล้วได้แต่ความสามารถของฮูมที่ได้รับการกล่าวถึงมากที่สุดก็คือการที่เขาสามารถลอยขึ้นไปในอากาศได้โดยในปี 1868 เวลากลางคืนฮูมได้เข้าฌานที่คฤหาสน์ของลอร์ดอาแดร์แล้วลอยออกจากหน้าต่างของห้องที่อยู่บนชั้น 3 ของคฤหาสน์ก่อนที่จะลอยผ่านหน้าต่างของอีกห้องหนึ่งเพื่อกลับเข้าไปภายในโดยผู้ที่เป็นพยานของเหตุการณ์เหนือธรรมชาติในครั้งนี้มีอยู่3คนคือลอร์ดอาแดร์กัปตันชาร์ลส์วินและมาสเตอร์แห่งลินเซย์ผู้คนต่างพูดถึงเหตุการณ์ที่ฮูมลอยได้ในครั้งนี้กันอย่างแพร่หลายแต่ก็มีผู้ที่ไม่เชื่อและกล่าวว่าพยานทั้ง3คนดังกล่าวนั้นเห็นภาพหลอนแบบหมู่นอกจากนั้นในบันทึกการให้ปากคำของพยานทั้ง3ยังมีความคลาดเคลื่อนกันทั้งในเรื่องความสูงและขนาดของหน้าต่างรวมถึงความสว่างของแสงจันทร์ในวันนั้นและบางคนก็กล่าวว่านี่เป็นการสะกดจิตของนักมายากลธรรมดาคนหนึ่งเท่านั้นฮูมยังคงแสดงการลอยได้ของเขาอีกหลายครั้งจนกระทั่งเมื่อเขาเสียชีวิตเมื่อปี 1886 ด้วยวัณโรคก็ยังไม่มีผู้ใดสามารถยืนยันได้ว่าฮูมสามารถลอยขึ้นมาจากพื้นได้ด้วยวิธีใดแต่สิ่งที่น่าขบคิดก็คือฮูมมีความสามารถพิเศษที่จะยืดตัวให้สูงขึ้นกว่าปกติได้ถึง11 นิ้วดังนั้นหากจัดองค์ประกอบที่อยู่รอบตัวให้ดีสิ่งนี้ก็อาจทำให้คนทั่วไปเห็นว่าฮูมสามารถลอยได้หรือไม่ 2. เอ็ดการ์ เคซีเอ็ดการ์ เคซีเป็นหมอดูชาวอเมริกันมีความสามารถพิเศษหรือพลังเหนือธรรมชาติในด้านการวินิจฉัยและรักษาโรครวมถึงการตอบคำถามในเรื่องของภพชาติที่แล้วโดยที่การตอบคำถามทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในขณะที่เขาถูกสะกดจิตนอกจากนั้นสิ่งที่สร้างความประหลาดใจให้กับบุคคลทั่วไปมากขึ้นไปอีกก็คือในเวลาที่เคซี่มีสติอยู่นั้นเขาเป็นผู้พิการในการพูดแต่เมื่ออยู่ในภาวะที่ถูกสะกดจิตนั้นเคซี่จะสามารถพูดได้เป็นปกติอย่างเช่นคนทั่วไปและเมื่อเคซี่มีความสามารถพิเศษเช่นนี้เขาจึงได้ทำงานร่วมกับนายแพทย์หลายท่านเพื่อช่วยนายแพทย์แต่ละท่านวินิจฉัยและรักษาโรคซึ่งในเวลาต่อมาเขาก็ได้ก่อตั้งโรงพยาบาลของตนเองขึ้นมาแต่เมื่อโรงพยาบาลดังกล่าวเปิดทำการมาได้5 ปีเคซี่ก็ถูกจับกุมในข้อหาประกอบวิชาชีพแพทย์โดยไม่ได้รับอนุญาตแม้ว่าเคซี่จะมีความสามารถหรือยานวิเศษทางการรักษาโรคก็ตามแต่ในที่สุดเขาก็ต้องเสียชีวิตด้วยอาการเส้นโลหิตในสมองแตกซึ่งก็น่าแปลกว่าถ้าเคซี่มียานทิพย์ทางการวินิจฉัยและรักษาโรคได้จริงแล้วเขาก็น่าจะรักษาอาการป่วยของตัวเองได้และนอกจากนั้นคาร์เรน สตอร์ชโนนักเขียนหนังสือด้านวิทยาศาสตร์ก็ได้กล่าวเอาไว้ว่าในการรักษาโรคของเคซี่นั้นเป็นเพียงข่าวลือโดยเขาใช้สมุนไพรพื้นบ้านเป็นยารักษาซึ่งไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ในการรักษาใดๆและในบางครั้งก็กลับเป็นอันตรายกับคนไข้อีกด้วยนอกจากนั้นเขาก็ไม่สามารถรักษาลูกพี่ลูกน้องและบุตรชายของเขาที่เสียชีวิตตั้งแต่เด็กได้ 3. ชอง ดิกสันเป็นนักพยากรณ์และนักโหราศาสตร์ชาวอเมริกันที่มีชื่อเสียงมากคนหนึ่งในศตวรรษที่ 20โดยคำทำนายที่ทำให้เธอมีชื่อเสียงโด่งดังขึ้นมาเป็นอย่างมากก็คือคำทำนายถึงการที่ประธานาธิบดีจอห์น เอฟ เคนเนดีจะถูกลอบสังหารโดยคำทำนายนี้ปรากฏอยู่ในนิตยสารพาเรดฉบับวันที่ 13 พฤษภาคม ปี 1956มีข้อความว่าถูกครอบงำโดยพรรคแรงงานและชนะโดยพรรคเดโมแครต
ต่อมาจะถูกลอบสังหารหรือเสียชีวิตในตำแหน่งแม้ว่าจะไม่ได้เป็นสมัยแรกก็ตามแม้ว่าต่อมาภายหลังนิกสันจะเปลี่ยนใจและทำนายว่าริชาร์ดนิกสันจะชนะก็ตามแต่คำทำนายนี้ก็ทำให้เธอมีชื่อเสียงขึ้นอย่างมากและนอกจากคำทำนายถึงการลอบสังหารประธานาธิบดีเคนเนดีแล้วนิกสันก็ยังทำนายไว้อีกว่าก่อนสิ้นศตวรรษที่ 20พระสันตะปาปาพระองค์หนึ่งจะถูกทำร้ายส่วนอีกพระองค์จะถูกลอบสังหารซึ่งในเวลาต่อมาก็ปรากฏว่าคำทำนายของเธอเป็นจริงโดยพระสันตะปาปาจอห์นปอนที่2ถูกยิงแต่ไม่ถึงแก่ชีวิตส่วนพระสันตะปาปาจอห์นปอนที่1นั้นมีข้อสันนิษฐานว่าอาจถูกลอบปรงพระชนแต่ด้วยกฎของทางศาสนาจึงไม่สามารถทำการชันสูตรได้ถึงแม้ว่าคำทำนายของดิกสันจะค่อนข้างตรงแต่จอห์นอันเลนพอลอสซึ่งเป็นนักคณิตศาสตร์จากมหาวิทยาลัยเทมเพิลก็ได้กล่าวว่าคำทำนายของดิกสันนั้นถูกต้องเพียงไม่กี่ครั้งเท่านั้นส่วนข้อที่ทำนายผิดเธอกลับไม่แสดงความรับผิดชอบใดๆออกมาเช่นเรื่องคำทำนายถึงการเกิดสงครามโลกครั้งที่3ที่เธอทำนายว่าจะเกิดขึ้นในปี 1958 หรือคำทำนายที่ว่ารัสเซียจะเป็นชาติแรกที่ส่งมนุษย์ไปดวงจันทร์เมื่อคำทำนายของชองดิกสันไม่ได้ถูกต้องไปทั้งหมดสิ่งนี้ก็เป็นคำตอบอยู่ในตัวแล้วว่าเธอไม่ใช่ผู้วิเศษที่มีพลังเหนือมนุษย์ 4. บาบาวังกาเป็นนักพยากรณ์หญิงชาวบัลแกเรียเกิดเมื่อวันที่3ตุลาคมปี 1911 เธอมีชีวิตความเป็นอยู่อันลึกลับและต้องสูญเสียการมองเห็นอย่างสิ้นเชิงตั้งแต่เป็นวัยรุ่นเนื่องจากประสบอุบัติเหตุถูกลมพายุหอบไปตกที่กลางทุ่งทำให้ดินและทรายเข้าไปในดวงตาทั้งคู่ของเธอเป็นจำนวนมากแม้ว่าพ่อของเธอจะพยายามรักษาแล้วก็ตามแต่เมื่อขาดทุนทรัพย์จึงไม่สามารถรักษาได้ต่อไปบาบาวังกาเริ่มมีชื่อเสียงในฐานะนักพยากรณ์ในช่วงสงครามโลกครั้งที่2เนื่องจากบรรดาญาติของทหารที่ไปออกรบต่างก็มาขอให้วังกาช่วยทำนายและตรวจสอบดวงชะตาว่าญาติของพวกตนนั้นยังมีชีวิตอยู่หรือไม่หรือถ้าเสียชีวิตไปแล้วก็ขอให้วังกาทำนายว่าศพของบุคคลเหล่านั้นอยู่ที่ใดเพื่อที่พวกเขาจะได้นำศพกลับมาประกอบพิธีกรรมทางศาสนาในช่วงสงครามเย็นที่เป็นช่วงเวลาหลังสงครามโลกครั้งที่2นั้นบาบาวังกาก็ทำนายว่าลัทธิคอมมิวนิสต์จะพังทลายลงซึ่งในเวลาต่อมาก็เป็นเช่นนั้นจริงๆเมื่อสหภาพโซเวียตล่มสลายนอกจากนั้นก็ยังมีคำทำนายอีกหลายบทที่คนใกล้ชิดของเธออ้างว่าเป็นคำทำนายของบาบาวังกาเช่นการระเบิดของโรงไฟฟ้าเชอร์โนบิลการสิ้นพระชนม์ของเจ้าหญิงไดอาน่าการก่อวินาศกรรมที่อาคารเวิร์เทรด11 กันยายนและการที่คนผิวสีได้เป็นประธานาธิบดีคนที่44ของสหรัฐอเมริกาซึ่งก็คือนายบารักโอบามาแต่ก็มีคำทำนายหลายบทเช่นกันที่ไม่เป็นจริงเช่นการจะเกิดสงครามนิวเคลียร์ขึ้นในช่วงระหว่างปี 2010 ถึง 2016 จนกระทั่งชาวยุโรปต้องพากันละทิ้งประเทศไปหรือการที่นายบารักโอบามาจะเป็นประธานาธิบดีคนสุดท้ายของสหรัฐอเมริกาเป็นต้นเมื่อยังมีคำทำนายที่ไม่เป็นจริงรวมอยู่ด้วยเช่นนี้บาบาวังกาก็คงไม่ใช่ผู้วิเศษที่มีอำนาจเหนือมนุษย์และในวันที่11 สิงหาคมปี 1996บาบาวังกาก็เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งเต้านม 5. เจเน็ตลีหรือที่เธอได้รับสมญานามว่าจิตสัมผัสกรีนิชหรือจิตสัมผัสแบรดฟอร์ดเป็นนักจิตสัมผัสชาวอเมริกันเกิดเมื่อปี 1974 โดยที่เธอมีสำนักอยู่ที่เบรดฟอร์ดฮิลล์นิวยอร์กและเริ่มทำนายในฐานะเป็นนักจิตสัมผัสมาตั้งแต่ปลายยุค 90 และความสามารถอันโดดเด่นของเธอก็คือการอ่านจิตการทำนายโดยใช้ไพ่ทาโร่และการตรวจชะตาในอดีตชาติแม้ว่าเจเน็ตลีจะได้รับการยกย่องจากลูกศิษย์ที่มาให้เธอตรวจดวงชะตาเป็นอย่างมากก็ตามแต่ในความเป็นจริงแล้วเมื่อลีไม่ได้เป็นผู้วิเศษจริงๆจึงมีผู้ดำเนินคดีทางอาญากับเธอในปี 2015 ในคดีนี้เจเน็ตลีกล่าวกับลูกค้าคนหนึ่งที่มาตรวจดวงชะตากับเธอว่าเงินของลูกค้าผู้นี้มีพลังมืดล้อมรอบอยู่ดังนั้นเพื่อเป็นการปัดเป่าพลังไม่ดีดังกล่าวลูกค้ารายนั้นต้องมอบเงินจำนวน $30,000 ให้ลีเก็บรักษาไว้ที่มหาวิหารเซนต์แพทริกเป็นเวลา6 เดือนหลังจากนั้นจึงค่อยมารับคืนแต่เมื่อเวลาผ่านไปจนครบ6 เดือนแล้วลีก็ไม่ได้คืนเงินให้กับลูกค้ารายนั้นเธอจึงถูกฟ้องร้องและแพ้คดีในที่สุดซึ่งในท้ายที่สุดแล้วลีก็ยังไม่สามารถคืนเงินให้กับลูกค้ารายนั้นได้เจเน็ตลียังมีคดีความในลักษณะนี้อีกหลายคดีซึ่งก็ทำให้เห็นได้ว่าเธอก็คือผู้วิเศษกำมะลออีกรายหนึ่งครับ 6. มาดามออริงเป็นนักโหราศาสตร์ชาวฟิลิปปินส์และเป็นนักแสดงด้วยเธอเกิดเมื่อวันที่11 มีนาคมปี 1940
เธอมีชื่อเสียงขึ้นมาในฐานะที่เป็นนักพยากรณ์เมื่อทำนายได้ถูกต้องว่าอัมบาโร มูโนสนางงามชาวสเปนจะได้ครองมงกุฎมิสยูนิเวิร์สปี 1974 ที่กรุงมะนิลาประเทศฟิลิปปินส์การทำนายว่ามูฮัมหมัดอาลีจะชนะโจเฟรเชียซึ่งกำลังจะทำการแข่งขันกันที่ฟิลิปปินส์และเมื่ออาลีเป็นฝ่ายชนะตามที่ออริงทำนายเอาไว้แล้วอาลีจึงเป็นผู้ตั้งสมญานามให้กับเธอว่ามาดามออริงหลังจากนั้นมาดามออริงก็ได้ทำนายถึงเหตุการณ์ต่างๆที่จะเกิดขึ้นกับคนสำคัญของฟิลิปปินส์ได้ถูกต้องอีกหลายครั้งจนกระทั่งเธอเสียชีวิตในวันที่ 30 ตุลาคม ปี 2020 แม้ว่าผู้คนให้ความเชื่อถือมาดามเออริงมากแต่การจะตัดสินลงไปอย่างเด็ดขาดว่าเธอเป็นผู้วิเศษที่มีพลังเหนือธรรมชาติจริงหรือไม่ก็คงต้องมีการตรวจสอบอย่างเข้มข้นมากกว่านี้ผู้วิเศษบุคคลที่หลายคนเชื่อว่ามีพลังอำนาจเหนือธรรมชาติสามารถรู้เหตุการณ์ในอนาคตได้ล่วงหน้าหรือในอดีตชาติรวมถึงการแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ทั้งหลายแต่บุคคลเหล่านั้นจะมีพลังมหัศจรรย์นั้นจริงหรือไม่หรือเป็นเพียงละครฉากใหญ่ที่แสดงขึ้นมาเพื่อหลอกเอาเงินและผลประโยชน์จากผู้ที่หลงเชื่อสิ่งนี้ก็คงแล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละท่านนั่นเองครับ CBD Daily Oil มีส่วนประกอบหลักจากสารสกัด CBD น้ำมัน MCT และวิตามิน E ซึ่งมีคุณสมบัติที่ช่วยให้ร่างกายรู้สึกผ่อนคลายและลดความวิตกกังวลแนะนำให้ใช้ครั้งละ1มิลลิลิตรครับโดยหยดใต้ลิ้นหรือผสมกับเครื่องดื่มจะช่วยลดความเครียดและส่งเสริมการนอนหลับที่มีคุณภาพมากขึ้นผู้ใช้หลายท่านพบว่าหลังจากใช้ผลิตภัณฑ์แล้วอาการคิดฟุ้งซ่านหรือความกังวลก่อนนอนลดลงทำให้สามารถนอนหลับได้ง่ายขึ้นครับแล้วเมื่อคืนทุกคนนอนหลับดีไหมครับลองคอมเมนต์มาคุยกันครับ